ดิฉันนางสาวกฤษพร จารชำนินะคะมาจากบริษัทอินเตอร์โกเทคประเทศไทยจำกัดค่ะวันนี้พาทุกท่านเข้ามาเยี่ยมชมแปลงมันสำปะหลังที่ตำบลบ่อถ้ำอำเภอขานุนะคะก่อนอื่นก็จะขอแนะนำท่านที่เป็นเจ้าของแปลงก่อนนะคะว่าชื่อยังไงเป็นยังไงถึงต้องมาปลูกมันนะคะแล้วมันเยอะขนาดเนี้ยหัวโตขนาดนี้มีอายุเท่าไหร่นะคะค่ะสวัสดีค่ะยังไงรบกวน สวัสดีครับ พี่แนะนำตัว ครับ นะคะ ผมกิติศักดิ์ จวงพาณิชย์ครับทำอาชีพทำตลาดไทยพิทักษ์และเซเว่นครับที่มาทำมันเนี่ยเพราะว่าผืนดินแปลงนี้มันเดิมเป็นสวนแล้วไฟไหม้แล้วปลูกอย่างอื่นไม่ได้มันเป็นที่ดอนผมก็เลยมาทำเป็นมันสำปะหลังโดยได้รับความแนะนำจากดาวพจน์นะฮะแล้วก็กำนันศรีโพให้ลองทดลองปลูกมันก็แปลงนี้ก็ประมาณ11เดือนเศษน่าจะ11เดือนเศษนะครับเนี่ยที่จะเริ่มขุดนะครับเป็นห้วยบง 90 อันนี้เป็นห้วยบง 90 ครับห้วยบง 90 นะคะต้นหนึ่งก็จะอยู่ที่ประมาณ30กิโลตั้งแต่ที่ปลูกเนี่ยคิดว่าจะได้ผลผลิตต่อต้นประมาณเท่าไหร่คะตามจริงๆที่คิดว่าจะได้โอ้จริงๆต่อต้นเนี่ยผมว่านะ4-5 กิโลนี่ก็โอเคแล้วครับพอตอนนั้นนะฮะเพราะว่าถือว่าพอแล้วฮะเพราะว่าสภาพดินเนี่ยมันเป็นดินผสมดินเหนียวนะครับดินเหนียวด้วยเป็นดินที่เป็นดินสวนนะครับผมรู้ดินสวนก็เลยไม่คิดว่ามันจะใหญ่เพราะว่าส่วนใหญ่ที่ศึกษามาเนี่ยเขาบอกว่ามันที่ดีๆเนี่ยมันต้องเป็นผสมเป็นดินทรายดินร่วนหน่อยใช่ไหมแต่ของผมมันดินมันออกแข็งๆนะครับก็เลยพอได้ขนาดนี้ก็ถือว่าด้วยความที่ว่าเป็นส่วนหนึ่งของปุ๋ยที่ใช้นะครับแล้วเราทำตามหลักวิชาการด้วยผมว่ามันถึงใหญ่ขึ้นนะครับก็คือพูดง่ายๆคือยังไม่เคยปลูกพอมาปลูกแล้วใช้ปุ๋ยส้มทองเนี่ยจากที่ว่าดินเหนียวดินไม่ดีดินแข็งใช่ไหมคะพอมาใช้ปุ๋ยส้มทอง633เนี่ยก็ทำให้ขนาดหัวมันจากที่ดินไม่ดีเนี่ยดินก็ล้วนซุยขึ้นใช่ไหมคะแล้วก็ขนาดหัวมันก็ได้เกินความคาดหมายครับใช่ครับก็คือประมาณ30กิโลต่อต้นนะคะเมื่อได้เยอะอย่างเงี้ยนะคะคิดว่าจะขยายผลต่อยังไงบ้างอะคะหรือว่าจะขยายผลโดยการจะปลูกเพิ่มหรือว่าจะแนะนำเพื่อนหรือว่าเกษตรกรหรือคนรู้จักคนญาติพี่น้องปลูกไหมคะครับตอนนี้ผมก็ขยายมาปลูกแปลงที่เหลืออยู่ตอนนี้นะฮะจะเริ่มอีกประมาณ 4-5 แปลงแล้วก็ตอนนี้ก็พวกพี่น้องมาอะไรอย่างเงี้ยญาติกันก็อันไหนที่เขาทำอ้อยไม่ดีก็ผมก็แนะนำให้เขาปลูกมันนะฮะอันไหนที่ทำนาไม่ดีก็ลองให้มาปลูกมันตอนนี้เพราะว่าถ้าผลผลิตมันน่าจะอยู่ที่ตอนนี้น่าจะดีกว่าพืชเกษตรตัวอื่นนะครับแล้วก็ใช้แล้วก็ต่อไร่เนี่ยต้นทุนต่อไร่เนี่ยก็ถูกกว่าการทำนาหรือทำเกษตรตัวอื่นครับก็คือแนะนำไปก็คือถ้าปลูกข้าวไม่ดีปลูกพืชตัวไหนไม่ดีก็มาปลูกมันสำปะหลังแล้วก็ใช้เทคนิคการปลูกพืชอย่างที่ได้มาฟังบรรยายที่บริษัทอินเตอร์โกเทคใช่ไหมคะแล้วก็มาใช้ปุ๋ยใช้ฮอร์โมนให้ตามสูตรรับรองได้ผลผลิต20-30 ตันต่อไร่แน่นอนนะคะยังไงก็ขอบคุณมากเลยนะคะค่ะสวัสดีค่ะ